Day 1จากกรุงเทพทูเชียงใหม่กล้องนี้ อ้าว มองไม่เห็นในกล้องหนูเล็กเกินอ่ะ อ้าวเหรอ เดี๋ยวจะให้ดูอากาศ ก็เราไม่ต้องขึ้นไปบนใช่ไหมขึ้นอย่าขึ้นกับป้า 14 องศาหนาวป่ะหนาวไหมหนาวมาก We were both young when I first saw you. I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. See the lights, see ตอนนี้เราอยู่ที่ยอดดอยอินทนนท์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะ ยอดดอย นี่ต้นไม้ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปเดินดูหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติซัมติงไปหน้ามืดมากเจ๊หนาวด้วยมันประมาณ10 องศานะคะ และอากาศหนาวๆแบบนี้ก็ต้องทานข้าวต้มร้อนๆเลยนะคะบอกเลยว่าฟิลดีมากทานของร้อนๆตอนอากาศหนาวๆแบบนี้แล้วแกดูอุณหภูมิคือ17ได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวตรงนู้นกัน แต่เรียบร้อยแล้ว นี่วิวบรรยากาศข้างบน the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know. อันนี้เรากำลังเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติยอดดอยนะคะ ธรรมชาติเวอร์ท่าดาถึงแล้วนะคะ สูงสุดแดนสยามขอเก็บรูปนึงทำไมยอดดอยจึงหนาวนะคะ เขาถ่ายรูปเราไปลงไว้ให้ คือพ่อบอกว่าที่เนี่ยเขาจะมีตากล้องที่เหมือนเป็นตากล้องขาจรที่แบบว่าเขาจะมาถ่ายรูปแล้วก็ส่งรูปให้เรานะคะ ไฮไลท์ของทริปนี้นะคะ เราพามาดูดอกบัวตองนะคะ อันนี้ก็คือดอกบัวตองเลยนะน้องเหลืองๆนี่เลย คือเต็มเขามากๆเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพให้ดูแบบใหญ่ๆนะทุกคนไป Then you were Romeo, you were throwing pebbles, and my daddy said stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging you please don't go. อุ้ยคือสวยอ่ะ แกดูมีความแบบสี And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All there's left to do is run. You'll be the prince and I'll be the princess. It's a love story, baby. Just say yes. วิวคือสวยมากวิวแบบเขียวฟ้าธรรมชาติสีสดสุดๆ อันนี้คือเราขึ้นมาข้างบนเลยก็คือมุมสูงมากๆนะคะ เห็นกว้างเห็นทุกอย่างเลยสวยมากเฮ้วิวสวยมากเฮ้นี่บรรยากาศข้างล่างรถเราจอดอยู่ข้างล่าง พอดีเราขับรถผ่านก็คือเห็นน้องๆถือกระทงกันเต็มเลยนะคะ เพราะว่าช่วงที่ไปเนี่ยเป็นช่วงใกล้จะวันลอยกระทงแล้วนะคะน่ารักมากๆเลย มาตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่ที่ปางอุ๋งนะครับ บ้านรักไทย อ๋อโอเค จังหวัดแม่ฮ่องสอน บรรยากาศเป็นแบบนี้ อ่าตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ อ๋ออ อากาศกำลังสบาย โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปตรงที่เขากางเต็นท์กันใช่ไหมคะ ตรงข้างหน้าจะมีเป็นป่าสน โอเค เป็นลานกลางเต็นท์เป็นที่ทำการอุทยาน นี่ อ่ะครับสวยมาก อากาศกำลังสบาย ตอนนี้เรากำลังเดินหาว่าหงส์ยังอยู่ไหมนะครับ หงส์สีขาว หงส์สีขาวอยู่ตรงไหนเอ่ย แสงสวยมาก
สน อันนี้จะเห็นได้เฉพาะที่อยู่บนที่สูง นี่อันนี้ ข้างหน้าเราก็จะเป็นดอกบัวตองนะครับ นี่อึ๊ยซูม ด ซู อก ม บัว ซูม ตอง ซูมนี่ อันนี้อันเดียวกับเมื่อวานที่เราไปถ่ายมา อันนี้เราเดินมาตรงที่เขากางเต็นท์กันนะคะ บรรยากาศตรงนี้คือต้นสนเยอะมากดูทุกคน ต้นสนเยอะป่ะแม่ เยอะค่ะ สวยงามเดินแล้วร่มเย็นดี อากาศดี อ่า มีความรู้สึกว่า อากาศเย็น สดชื่น ได้สูตรโอโซน บริสุทธิ์ ไปหาพ่อด้วยอันนี้เรากำลังจะพาไปไหนคะ กำลังจะไปชมหงส์นะครับ ที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำปางอุ๋ง ตรงนี้เป็นบริเวณที่ใช้กางเต็นท์นะครับ มีนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจะกางเต็นท์กันอยู่บริเวณนี้นะฮะ อือฮึ นี่เดียว ท่ามกลางป่าสน และนี่ก็คือน้องหงส์ขาวที่เราตามหานะคะ 我遇见很多人，却只想和你慢慢找寻。你什么都不用做，就能带走我的思念。晚风很特别，善于留白细节，制造两人对视的画面，即刻沦陷。 ตอนนี้เรากำลังล่องเรืออยู่ที่ไหนคะ อ่างเก็บน้ำที่บ้านรักไทยครับ โอเค ตอนนี้ ตำบล กี่โม บ่ ง อ แล้ว จำแปะ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้อยู่ 8 โมง ประมาณ8 โมง หนาวไหมคะ อากาศกำลังเย็นสบาย 落日坠入海的怀抱，生命就烈中格外过早。你侧脸余下美好，陷入你温柔的圈套。心跳是爱在发酵，呼吸频率快到爆，全身细胞在狂跳，这种感觉很微妙。支支吾吾也是浪漫，虚不起代表喜欢。我词不达意的表白，包含真诚 กล้อง 期 หน่อ 盼。 ย เอ๊ ทุกคนคือบรรยากาศบนเรือ คือบรรยากาศดีมากที่นี่คือเขาให้ฟีลเหมือนจีนจริงๆอะบ้านรักไทยคือแบบทำเหมือนมากแล้วเราก็คือนั่งเป็นเหมือนแบบองค์หญิงเป็นแบบรับวิวข้างหลังเป็นวิวเหมือนจีนเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมด้วยความที่แบบเราเช่าชุดเป็นชุดจีนเนาะเราก็แบบกินชาเหมือนแบบว่านั่งเป็นองค์หญิงถ่ายรูปไม่หยุดเลยเพราะว่าแสงมันสวยมากแล้วคือแบบทุกอย่างมันลงตัว แล้วก็นั่งชมวิวบนเรือแบบชิลๆเรือก็จะแบบล่องไปแบบเนี้ยเหมือนไหลๆไปตามน้ำอะไรเงี้ยชมวิวสุดท้ายก็คืออันเนี้ยก่อนจะขึ้นนะคะแล้วก็ขอเก็บรูปอีกนิดนึง ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกผาเสือนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินไหมเพราะว่าแบบเสียงน้ำตกมันคือค่อนข้างดังนิดนึงนะแต่คือบรรยากาศน้ำตกอ่ะคือสวยมากๆเป็นแบบนี้เลย นี่เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยคือแบบน้ำตกใหญ่มากแล้วก็มีความแบบบรรยากาศเย็นสุดๆนะทุกคนเดี๋ยวเราไปอินเสิร์ตน้ำตกให้ดูกันคือบรรยากาศดีมากๆ กระจกเดี๋ยวตกอึบลงไปแต่ว่ากลัวตกปลาเยอะมากอะเหมือนเขากลับบ้าน เดี๋ยวจะได้กลับเข้ามาพักผ่อนด้วย อืม ข้างนอกจะตัวเล็กแต่ในเนี้ตัวใหญ่ อืม ตรงนี้ตรงนั้นอ่ะมันก็ดูลอย ตัวนั้น ไหลไปเลยสงสัยน้ำจะแรง
มันก็คงเหมือนคนว่ายน้ำแหละ ก็ปล่อยตัวลอย อันนั้นกำลังว่ายทวนกระแสน้ำตัวใหญ่ตรงนั้นอะไปไม่ไปสักที และถึงเวลาแวะพักทานข้าวแล้วนะคะ ซึ่งระหว่างทานข้าวอ่ะคือวิวสวยมาก คือเราเป็นคนชอบถ่ายท้องฟ้าใช่ปะแล้วฟ้าที่เนี่ยคือขี้โกงมากนะคะ แบบฟ้าจริงๆ และที่นี่ที่เราแวะคือก๋วยเตี๋ยวจ่าโบนะคะ เป็นแบบที่ห้อยขาเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้วก็ได้ชมวิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะใครอยากมาที่นี่ต้องแวะนะ นี่เราพาทุกคนมาเดินกันที่ถนนคนเดินปายนะคะ บรรยากาศเขาก็จะแบบเป็นแบบว่าร้านค้าเยอะๆนู่นนี่นั่นบาบาคนมันเยอะอะขายของคนเยอะๆนั่นแหละ กินน่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่จุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหล โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทะเลหมอกกันนะคะ จะไปดูต้นไม้แห่งความรักนะครับ ชินชา ถึงแล้วนะคะ ทะเลหมอกหยุนไหลนี่เลยด้านหลังเรา เราไม่แน่ใจนะว่าในกล้องอ่ะคือจะเห็นชัดไหม แต่ว่าตรงเนี้ยคือเห็นทะเลหมอกชัดมากๆนะคะ เห็นความแบบหมอกใดตรงนี้เลยทุกคน ตรงนี้คือเป็นจุดเช็คอินนะคะ แบบว่าทุกคนจะต้องมาถ่ายบรรยากาศตรงนี้เพราะว่ามันจะเห็นความแบบคำว่าทะเลหมอกอยู่ไหลตรงนี้เลย ก็จะประมาณนี้เลยเห็นบรรยากาศเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันว่าแบบทะเลหมอกอะคือเห็นชัดมากๆนี่อันนี้ก็คือความบรรยากาศทะเลหมอกใดคือแบบสวยมากประมาณนี้แต่ไม่สวยเท่าตาเนื้อทุกคนต้องมาดูเองมีโอกาสคือต้องมาที่นี่เลยสวยมากตรงนี้เขาก็จะมีแบบบรรยากาศลานกลางเต็นท์ใดนะคะแบบใครที่อยากมาแบบรับอากาศหนาวดูทะเลหมอกอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่คนเขาก็ดูแบบว่าช่วงพระอาทิตย์ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะได้แสงสวยอะไรประมาณนี้นะคะขอจบทริปที่ตรงนี้ go home แล้วนะคะทุกคน